นี่กำลังไปดีกว่าเดี๋ยวเข้าคัดพลโรยตัวตองได้เรื่องตองกูฝึกมันให้อันเลข8เลยปล่อยอย่างเดียวเลยมันไม่มีไอตัวสต็อปเลยมือขวาดูก้นมือขวาต้องอยู่ที่ไว้อย่าให้หลุดแล้วมันอยู่อีกรอบมือจะเข้าสวยรอบไม่ได้เลยนะ